ก่อนจะเข้าเนื้อหารายการนะครับอยากจะชวนให้คุณผู้ชมนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับพวกเรา Spoke Dark ทาง YouTube Membership นะครับง่ายๆครับเพียงแค่กดที่ปุ่มจอยหรือว่าปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ข้างปุ่ม subscribe ครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจสำหรับสนับสนุนรายเดือนได้เลยนะครับและคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับหลายคนนะครับคงจะเคยรับรู้หรือว่าเคยได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชานะครับเมื่อประมาณปี 1975 ถึง 1979 นะครับหรือประมาณ 40 ปีที่แล้วกันบ้างนะครับว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นบางท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่าทุ่งสังหารหรือ killing fields ได้ยินชื่อคุกโตนสเลงได้ยินคำว่าเขมรแดงหรือ Khmer Rouge วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวและที่มาที่ไปของช่วงเวลาอันน่าสยดสยองและโหดร้ายนี้กันครับการสังหารหมู่ในระดับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาในช่วงนั้นนะครับเป็นการสูญเสียที่ไม่ได้เกิดจากการทรมานและประหารชีวิตเท่านั้นแต่ยังเกิดจากความอดอยากการบังคับให้ทำงานหนักและการสูญหายนะครับจนทุกวันนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แน่นอนก็ยังไม่มีออกมาอย่างเป็นทางการบางรายงานประมาณจำนวนผู้เสียชีวิตไว้ที่ 1.7 ล้านคนนะครับแต่ว่าบางส่วนก็คาดการไว้ว่าน่าจะมีถึง 3 ล้านคนคิดเป็นประชากรถึง 1 ใน 4 ของประเทศกัมพูชาณตอนนั้นเลยนะครับผู้เสียชีวิตมีทั้งประชาชนกัมพูชาและชาวเวียดนามด้วยนะครับโดยสิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชาในช่วงนั้นเนี่ยเป็นผลจากสงครามเย็นครับสิ่งที่เรียกว่าสงครามเย็นนี้นะครับคือช่วงเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงโลกถูกแบ่งแยกเป็น 2 ค่ายครับนั่นก็คือค่ายเสรีนิยมนำโดยสหรัฐอเมริกาและค่ายสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียตครับซึ่ง2ประเทศนี้นะครับก็พยายามสร้างอิทธิพลเหนือประเทศอื่นๆหรือพูดง่ายๆนะครับก็คือหาลูกน้องมาอยู่ในค่ายตัวเองให้ได้มากที่สุดและลูกพี่ใหญ่ทั้งสองก็จะไม่สู้กันเองแบบซึ่งหน้านะครับเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าสงครามตัวแทนนั่นก็คือสู้กันผ่านประเทศที่เป็นลูกน้องสงครามตัวแทนเนี่ยนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตก็มีหลายๆสงครามก็ยกตัวอย่างเช่นสงครามเกาหลีสงครามที่อัฟกานิสถานหรือสงครามยมคิปปูเป็นต้นครับเหตุผลของการทำสงครามตัวแทนนะครับก็เพื่อ 1. คานอำนาจซึ่งกันและกันไม่ยอมให้ฝ่ายตรงข้ามมีอิทธิพลมากเกินกว่าฝ่ายตัวเองและก็เหตุผลที่ 2 ครับก็คือถ้าสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตรบกันเองขึ้นมาเนี่ยจะมีความพังพินาศและมากเกินกว่าที่ใครจะรับได้เพราะว่าทั้ง2ประเทศนะครับก็มีอาวุธนิวเคลียร์มีระเบิดไฮโดรเจนแล้วก็มีอาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูงเกินไปจนไม่ควรจะนำออกมาใช้ครับก็ฟังดูมีเหตุผลดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ดูบ้าบอสุดๆไปเลยนะครับโลกฝั่งสหรัฐนะครับก็มีทฤษฎีอยู่อันหนึ่งนะครับก็คือเชื่อในทฤษฎีที่ชื่อว่าทฤษฎีโดมิโนทฤษฎีโดมิโนเนี่ยนะครับหมายความว่าถ้าปล่อยให้โดมิโนตัวแรกล้มหมายความว่าถ้ายอมให้ประเทศหนึ่งกลายเป็นคอมมิวนิสต์ไปเนี่ยลัทธิคอมมิวนิสต์ก็จะแพร่ขยายไปอย่างรวดเร็วในภูมิภาคนั้นครับเหมือนกับการผลักโดมิโนในประเทศข้างเคียงให้ล้มต่อๆกันไปจนกลายเป็นคอมมิวนิสต์กันไปหมดอันนี้คือทฤษฎีโดมิโนนะครับส่วนอุดมการณ์ฝั่งคอมมิวนิสต์นะครับถ้าเผื่อว่าจะให้สำเร็จไปตามทฤษฎีของคอมมิวนิสต์จริงๆนะครับก็ต้องทำลายชนชั้นในทุนให้หมดไปโดยสิ้นเชิงครับหมายความว่าก็ต้องเปลี่ยนให้ทุกประเทศในโลกเป็นประเทศคอมมิวนิสต์เสียก่อนครับนั่นก็คือเรื่องของสงครามเย็นและสงครามตัวแทนแต่ว่าสงครามตัวแทนในเอเชียเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้เหมือนกับสงครามตัวแทนอื่นๆในโลกไม่เหมือนในยุโรปนะครับซึ่งมีการแบ่งเยอรมันตะวันออกกับเยอรมันตะวันตกหรือแบบประเทศในอเมริกาใต้นะครับที่ขั้วความขัดแย้งก็คืออิทธิพลของสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าดันมีถึง3ขั้วอำนาจด้วยกันโซเวียตเนี่ยนะครับทะเลาะกับจีนด้วยครับโอ้โหหลายคนคงงงนะครับเพราะว่าเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันไม่ใช่เหรอจะทะเลาะกันได้ยังไงอ่ะในราวปี 1950 ถึง 1960 ที่สงครามเย็นกระจายออกไปทั่วโลกนะครับจีนกับโซเวียตนะครับก็ตัดความสัมพันธ์กันทั้งที่เป็นประเทศคอมมิวนิสต์เหมือนกันเราเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Sino-Soviet Split ครับเหตุการณ์แยกวงนี้นะครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณปี 1956 ตอนนั้นโจเซฟ สตาลินผู้นำสูงสุดของโซเวียตเสียชีวิตลงครับและผู้นำคนใหม่ครับนายนิคิตา ครูชชอฟ
ได้ขึ้นมาแทนครับซึ่งครูชอฟเนี่ยนะครับก็มีไอเดียที่ไม่ต้องการให้สหภาพโซเวียตเป็นคอมมิวนิสต์ในแบบเดิมที่เป็นลัทธิบูชาตัวบุคคลเพราะว่าก่อนหน้านั้นในยุคของสตาลินนะครับโซเวียตก็ไม่สามารถที่จะไปถึงฝั่งฝันของการเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ตามทฤษฎีได้จริงๆเช่นเดียวกันกับประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งหลายในโลกนี้นะครับสุดท้ายแล้วสตาลินก็กลายเป็นเผด็จการที่ยกให้ตัวเองเป็นผู้นำสูงสุดบังคับให้ทุกคนต้องเชื่อฟังเพื่อที่ชาติจะได้รอดพ้นจากภัยจักรวรรดินิยมอเมริกาทำให้โซเวียตในยุคของสตาลินประชาชนต้องเผชิญกับความอดอยากยากจนมีการกำจัดศัตรูทางการเมืองที่หนักหน่วงมีการสังหารหมู่มีนักโทษการเมืองเต็มเลยนะครับทั้งในคุกแล้วก็ในค่ายใช้แรงงานในไซบีเรียเป็นการปกครองที่โหดเหี้ยมครับกดหัวประชาชนไม่ต่างอะไรกับการเป็นเผด็จการเฉยๆนะครับแต่ว่าเพียงแค่แปะยี่ห้อว่าเป็นคอมมิวนิสต์เท่านั้นเองหลังจากที่สตาลินเสียชีวิตไปได้ประมาณ3ปีครูชอฟเนี่ยนะครับก็ได้ทำในสิ่งที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่า de-Stalinization ครับนั่นก็คือแนวคิดที่จะล้างความเป็นสตาลินออกไปจากประเทศโดยโซเวียตยุคใหม่นะครับจะไม่โฟกัสไปที่การเป็นศัตรูกับอเมริกานะครับจะเปิดรับโลกทุนนิยมมากขึ้นโอเคกับประเทศอื่นที่วางตัวเป็นกลางและจะหันมาสนใจความสงบสุขและความเจริญของประชาชนในประเทศให้มากขึ้นครับแต่ว่าคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับก็คือคอมมิวนิสต์จีนครับซึ่งนำโดยเหมาเจ๋อตงเพราะว่าเหมาเจ๋อตงเนี่ยใช้สูตรเดียวกันกับสตาลินเลยนะครับนั่นก็คือการสร้างตัวตนขึ้นมาให้เป็นผู้นำสูงสุดให้มีลัทธิบูชาตัวบุคคลหรือที่เราเรียกว่าลัทธิเหมาหรือเหมาอิซึมนั่นเองครับและเหมาเจ๋อตงเองนะครับก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสตาลินมากๆนะครับที่สำคัญจีนมองว่าแนวคิดที่จะเปิดรับโลกเสรีมากขึ้นสำหรับจีนนั้นก็ถือว่าขัดกับจุดมุ่งหมายของการเป็นคอมมิวนิสต์ครับที่ต้องปฏิวัติชนชั้นในทุนให้หมดไปด้วยสุดท้ายแล้วสหภาพโซเวียตกับจีนก็ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกันอย่างเป็นทางการในช่วงทศวรรษ 1960 จากที่เคยช่วยเหลือกันก็กลายมาเป็นคู่แข่งกันเองแย่งกันขยายอิทธิพลของตัวเองในประเทศต่างๆนะครับกลายเป็นว่ามีทั้งอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาสหภาพโซเวียตและจีนที่เป็นคู่แข่งกันในช่วงสงครามเย็นโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เราเรียกว่าอินโดจีนฝรั่งเศสเนี่ยแหละครับเมื่อสงครามโลกครั้งที่2จบลงนะครับฝรั่งเศสล้มเหลวในการกลับมาปกครองประเทศอาณานิคมอินโดจีนโดยเฉพาะในเวียดนามนะครับที่กองทัพฝรั่งเศสแพ้สงครามให้กับกองทัพเวียดมินซึ่งเป็นกองกำลังปลดปล่อยจนสุดท้ายเนี่ยก็นำไปสู่การเจรจาที่นครเจนีวาในปีคศ 1954 ฝรั่งเศสก็ยอมให้อิสรภาพกับอินโดจีนนะครับโดยที่เวียดนามถูกแบ่งออกเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ส่วนเหนือเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ครับและส่วนใต้เป็นเสรีนิยมส่วนสหรัฐอเมริกานะครับก็ไม่อยากให้ลัทธิคอมมิวนิสต์แพร่ขยายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือไม่อยากให้มีการล้มเป็นโดมิโนจากเวียดนามเหนือครับก็เลยเข้าไปรบแทนฝรั่งเศสโดยที่ได้ให้การสนับสนุนกับเวียดนามใต้นะครับส่วนเวียดนามเหนือครับก็ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตตามธรรมเนียมส่วนกัมพูชากับลาวนะครับซึ่งก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสด้วยนะครับก็ได้ประกาศเอกราชตามกันมาติดทางด้านกัมพูชานะครับหลังจากได้รับเอกราชก็ประกาศวางตัวเป็นกลางครับคือมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งโซเวียตและจีนไปพร้อมๆกันนะครับในทางด้านการปกครองนะครับหลังจากที่ได้รับเอกราช1ปีก็มีรัฐสภาเกิดขึ้นโดยกษัตริย์นโรดมศรีอนุได้สละราชบัลลังก์แล้วก็มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรีคนแรกของกัมพูชาและต่อมาครับในปี 1960 นะครับก็เปลี่ยนไปดำรงตำแหน่งที่ตั้งขึ้นมาใหม่เรียกว่าประมุขแห่งรัฐชนชั้นปกครองของกัมพูชาหลังจากที่ได้รับเอกราชนะครับก็คือพรรคการเมืองฝ่ายขวาฝ่ายอนุรักษ์นิยมและสมาชิกราชวงศ์มารวมตัวกันเป็นขบวนการที่ชื่อว่าขบวนการแสงคำครับหรือสังคมราษฎรนิยมนะครับซึ่งก็หมายความว่าแม้กษัตริย์ศรีอนุจะทรงนำประเทศแบบเป็นกลางในเวทีการเมืองระหว่างประเทศแต่ภายในประเทศนะครับก็มีฐานเสียงเป็นชนชั้นนำที่เป็นขวาจัดที่ไม่ชอบคอมมิวนิสต์และไม่ชอบเวียดนามนั่นเองในช่วงปีคศ 1960 นะครับสงครามเวียดนามก็รุนแรงมากขึ้นครับและไม่ได้เป็นแค่สงครามตัวแทนอีกต่อไปเพราะสหรัฐอเมริกาส่งทหารของตัวเองเข้ามาร่วมรบแบบเต็มตัวเลยก็ว่าได้ครับและกัมพูชาก็เข้าสู่ความขัดแย้งในสงครามนี้ด้วยเพราะว่าสหรัฐอเมริกานะครับไม่แฮปปี้เลยนะครับที่กัมพูชายอมให้เวียดนามเหนือลำเลียงกำลังผ่านกัมพูชาหรือที่เราเรียกกันว่าโฮจิมินห์เทรลกัมพูชาก็เลยถูกสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดตามชายแดนสร้างความไม่พอใจให้ทั้งประชาชนที่โกรธแค้นจากผลกระทบของการถูกทิ้งระเบิดและจากชนชั้นปกครองที่ไม่พอใจที่ดูเหมือนว่าทำให้กัมพูชาเข้าข้างคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือครับและอีกหนึ่งในกัมพูชาก็มีวัฒนธรรมของความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่นะครับเป็นกระแสชาตินิยมที่ปลุกปั่นกันมาให้รู้สึกว่าเป็นศัตรูกับเวียดนามในทางประวัติศาสตร์คล้ายๆกับที่ไทยเราเนี่ยต้องเกลียดเพื่อนบ้านเวลาเรียนประวัติศาสตร์คล้ายๆกันทำนองนั้นนะครับ
ฟังเนื้อหากันมาสักพักแล้วนะครับถ้าชอบเรื่องราวที่เรานำมาเสนอก็อยากจะชวนให้คุณผู้ชมมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับพวกเรา Spoke Dark ทาง YouTube Membership นะครับง่ายๆครับเพียงแค่กดที่ปุ่มจอยหรือว่าปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ข้างปุ่ม subscribe ครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจสำหรับสนับสนุนรายเดือนได้เลยนะครับและคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับจากเหตุการณ์ความเดือดร้อนของราษฎรนะครับที่ถูกอเมริกาเนี่ยบอมตามแถวชายแดนนะครับและชนชั้นนำก็ไม่พอใจจากการยอมให้เวียดนามเหนือใช้เป็นทางผ่านลำเลียงคนและอาวุธแถมด้วยความสนิทสนมกับรัฐบาลจีนซึ่งก็เป็นคอมมิวนิสต์อีกต่างหากของกษัตริย์สีหนุความนิยมของกษัตริย์สีหนุก็เลยเสื่อมลงตกต่ำเป็นอย่างมากเรื่อยมาจนถึงทศวรรษที่ 1970 โลกก็ยังอยู่ในวังวนขัดแย้งเดิมๆคือจีนกับโซเวียตทะเลาะกันมาเป็นเวลา 10 ปีครับส่วนสหรัฐอเมริกาก็รบในสงครามเวียดนามมาอย่างยาวนานและไม่มีทีท่าว่าจะชนะสุดท้ายความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็มาถึงเมื่อประธานาธิบดีริชาร์ดนิสันนะครับตัดสินใจว่าจะต้องถอนทหารออกจากเวียดนามสักทีแต่จะถอนยังไงไม่ให้เสียหน้าและจะถอนยังไงไม่ให้ดูเหมือนว่าอเมริกาเป็นฝ่ายแพ้สงครามที่ปรึกษาฝ่ายต่างประเทศของนิกสันนะครับนายเฮนรี่คิสซิงเจอร์ก็เลยบอกนิกสันว่าสหรัฐอเมริกาจะต้องหันไปเปิดความสัมพันธ์กับจีนเพราะจีนกับโซเวียตเนี่ยนะครับเป็นศัตรูกันครับจึงทำให้จีนเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาได้นี่ก็คือวิธีคิดสไตล์สงครามเย็นเลยนะครับคือศัตรูของศัตรูก็เป็นมิตรของเราอะไรประมาณนี้นะครับถ้าสหรัฐอเมริกาจับมือกับจีนนะครับก็จะเป็นการเปิดทางให้จีนเข้ามาแผ่อิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาช่วยคานอำนาจสหภาพโซเวียตและลัทธิคอมมิวนิสต์แบบโซเวียตด้วยครับโดมิโนก็จะได้ไม่ล้มอีกนะครับประเทศอย่างไทยก็จะไม่กลายเป็นคอมมิวนิสต์อะไรทำนองนี้นี่คือวิธีคิดครับส่วนจีนเนี่ยนะครับก็อยากจะสนิทสนมกับสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วครับเพราะว่าจีนเนี่ยต้องการได้รับการยอมรับในสหประชาชาติซึ่งจีนเนี่ยไม่ได้รับการรับรองจากเหล่าบิ๊กในสหประชาชาตินะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยใครๆก็รับรองจีนไต้หวันให้เป็นจีนแท้จริงครับจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็สมประโยชน์กันไปในจุดนี้นะครับส่วนในกัมพูชาช่วงต้นปี 1970 ก็เกิดรัฐประหารขึ้นในขณะที่สมเด็จพระนโรดมสีหนุเดินทางไปรักษาอาการป่วยยังต่างประเทศรัฐสภาเนี่ยก็มีการยื่นยติถอดถอนสมเด็จพระนโรดมสีหนุออกจากตำแหน่งประมุขแห่งรัฐและตั้งนายพลลอนนอนนะครับนายทหารการเมืองขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทนและเปลี่ยนกัมพูชาให้เป็นสาธารณรัฐอำนาจฝ่ายขวานะครับที่เคยสนับสนุนกษัตริย์สีหนุก็ย้ายมาสนับสนุนนายพลลอนนอนแทนครับส่วนสมเด็จพระนโรดมสีหนุนะครับก็ต้องลี้ภัยแล้วก็ประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้นที่ปักกิ่งในขณะนั้นนะครับกษัตริย์สีหนุก็จำเป็นต้องหาแรงสนับสนุนซึ่งก็ได้จากพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยผ่านความสัมพันธ์อันดีกับเหมาเจ๋อตงการสนับสนุนนี้นะครับเกิดขึ้นโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ใต้ดินที่อยู่ในกัมพูชาครับซึ่งก็เป็นกลุ่มเขมรแดงนั่นเองที่นำโดยพลพลเองนะครับก็สนิทกับเหมาเจ๋อตงมากด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมดก็ตกลงกันว่าจะสนับสนุนสมเด็จพระนโรดมสีหนุให้กลับขึ้นสู่อำนาจส่วนจีนนะครับก็จะได้แผ่อิทธิพลเข้ามาในกัมพูชาเพื่อคานอำนาจกับสหภาพโซเวียตแปลกดีนะครับทั้งที่อุดมการณ์ของการมีราชวงศ์กับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์นั้นเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้เลยแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์ดีลกันได้นะครับการเมืองนี่มันการเมืองจริงๆเลยนะครับสรุปอีกครั้งนะครับสีหนุได้รับการสนับสนุนจากผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนผ่านทางพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาซึ่งนำโดยพลพเพื่อที่จะต่อสู้ให้คิงสีหนุเนี่ยนะครับกลับมามีอำนาจในกัมพูชาอีกครั้งย้อนแย้งขั้นสุดเลยนะครับแต่ว่าเรื่องมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับถึงตอนนี้นะครับทุกภาคส่วนก็ไปอยู่ในจุดที่ทุกคนต้องการจะอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือจีนพร้อมจะเข้าไปครอบงำกัมพูชาซึ่งถือเป็นโดมิโนชิ้นถัดมาหลังจากที่เวียดนามใต้ล้มและจีนจะยันเวียดนามเอาไว้นะครับโดยใช้กัมพูชาเป็นกันชนไม่ให้คอมมิวนิสต์โซเวียตล้มกัมพูชาและแผ่ขยายอิทธิพลเข้าสู่ประเทศไทยและต่อไปนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกากลัวที่สุดหลายคนเนี่ยอาจจะถามว่าอ้าวจีนกับโซเวียตเนี่ยมันก็คอมมิวนิสต์เหมือนกันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมอเมริกาถึงไม่กลัวคอมมิวนิสต์จีนน่ะแต่ดันกลัวคอมมิวนิสต์โซเวียตแล้วถ้าคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยได้กัมพูชาไปแล้วจะไม่เรียกว่าโดมิโนมันล้มหรือไงโอ้งงนะครับต้องบอกว่ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับคุณลืมเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองไปก่อนเลยครับเพราะมันไม่มีอยู่จริงมันเป็นแค่เหตุผลที่จะสร้างความชอบธรรมในการรบกันเท่านั้นแหละครับเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็คือการแย่งชิงอำนาจกันล้วนๆศัตรูอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาคือสหภาพโซเวียตไม่ใช่จีนดังนั้นนะครับเรื่องทั้งหมดนี้จะสมเหตุสมผลขึ้นมาเสียงั้นเลยครับ
สุดท้ายอเมริกาก็ถอนทหารออกจากเวียดนามใต้หลังจากนั้นอีกแป๊บเดียวนะครับเวียดนามใต้ก็แพ้สงครามหรือที่เขาเรียกกันว่าไส้ง่อนแตกนั่นแหละครับเวียดนามเหนือรวมเวียดนามเป็นหนึ่งเดียวแล้วกลายเป็นคอมมิวนิสต์แบบสหภาพโซเวียตไปเรียบร้อยส่วนในกัมพูชานะครับจีนก็เข้ามาสนับสนุนพลพตนะครับหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาให้รบกับฝ่ายผู้ปกครองเดิมคือนายพลลอนนอนและชนชั้นนำต่างๆนะครับและสุดท้ายพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาหรือที่เรียกสั้นๆว่าเขมรแดงหรือคาเมรูชเนี่ยนะครับก็รบชนะฝ่ายนายพลลอนนอนในที่สุดสหรัฐอเมริกาได้รัฐกันชนใหม่เรียบร้อยโรงเรียนคิสซินเจอร์เลยนะครับกลับมาที่พลพตและเขมรแดงด้วยความที่พลพตสนิทกับเหมาเจ๋อตงมากนะครับแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากเหมาเจ๋อตงมากๆจากที่โลกเราเนี่ยเคยได้เห็นความเลวร้ายในการปฏิวัติวัฒนธรรมจีนที่เกิดขึ้นไปแล้วสิ่งเดียวกันก็มาเกิดซ้ำในกัมพูชาพลพตดำเนินการปฏิวัติแบบเข้มข้นในกัมพูชาเลยนะครับโดยจุดประสงค์นะครับก็คือต้องการให้ทุกคนเป็นชนชั้นกรรมอาชีพให้หมดถึงขนาดที่เรียกปี 1975 ว่าเป็นปีที่0นะครับคือมีความตั้งใจจะรีเซ็ตประเทศใหม่ทั้งหมดเลยครับลัทธิเหมาเชื่อในสังคมนิยมชาวนานคือเชื่อว่าการปฏิวัติต้องเกิดโดยคนในสังคมเกษตรกรรมจึงมีสิ่งที่เรียกว่านารวมเกิดขึ้นนารวมเนี่ยนะครับก็คือการจับคนในสังคมทุนนิยมไปทำนาให้หมดเพราะว่าในระบบนี้นะครับคนที่เป็นกรรมอาชีพเท่านั้นก็คือเป็นชาวนาหรือเป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมและเป็นทหารเท่านั้นนะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับก็คือพวกฝักใฝ่ในทุนหมดเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชาก็คือการปฏิรูปประเทศโดยการจับหมอครูในทุนพ่อค้าแม่ค้าศิลปินหรือทุกคนที่ดูทำงานโดยใช้สมองเนี่ยมาใช้แรงงานหนักให้หมดเอาไปทำนารวมให้หมดแค่ใส่แว่นเนี่ยก็โดนนะครับเพราะดูเหมือนเป็นคนทำงานที่ไม่ใช่แบบใช้แรงงานนะครับคือใช้สมองทำงานมากกว่าใช้แรงงานรวมไปถึงคนที่เคยไปเรียนเมืองนอกมาก่อนและคนอีกพวกหนึ่งนะครับที่โดนก็คือคนเวียดนามในกัมพูชาหรือว่าคนที่มีเชื้อสายเวียดนามในกัมพูชาซึ่งถือว่าเป็นศัตรูของชาติด้วยนะครับคนส่วนใหญ่ถูกขังในค่ายถูกประหารชีวิตเสียชีวิตจากการทำงานหนักหรืออดตายในปี 1975 นะครับในยุคเขมรแดงเนี่ยแหละครับสมเด็จพระนโรดมศรีอนุก็กลับมาดำรงตำแหน่งประมุขแห่งรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับจนได้เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ทุกอย่างเป๊ะๆเลยครับแต่ว่าสิ่งที่ผิดแผนไปจริงๆนะครับก็คือสมเด็จพระนโรดมศรีอนุก็ไม่สามารถจะควบคุมเขมรแดงได้การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์รุนแรงมากขึ้นครับเชื้อพระวงศ์กัมพูชาหลายคนก็ถูกประหารชีวิตไปด้วยสุดท้ายกษัตริย์ศรีอนุก็อยู่ในตำแหน่งเพียงปีเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ลงจากตำแหน่งและถูกเขมรแดงจับขังไว้ในบ้านหรือว่า House Arrest เป็นเวลา 4 ปีครับสิ่งที่น่าแปลกนะครับก็คือเขมรแดงไม่ได้ประหารชีวิตสมเด็จพระนโรดมศรีอนุนะครับแถมปล่อยให้ออกไปในที่สุดด้วยนะครับในปี 1979 ครับเจ้านโรดมศรีอนุถูกส่งตัวไปปักกิ่งเพื่อรักษาโรคนะครับแล้วก็ได้ไปพูดที่อเมริกาด้วยนะครับในที่ประชุมสหประชาชาติเพื่อที่จะรายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชาและพระองค์ก็ต้องลี้ภัยอยู่ในปักกิ่งและได้กลับไปครองราชย์อีกครั้งในช่วงปี 1990หลังจากการฆ่ากันเป็นขนาดใหญ่อยู่ถึง 3 ปีในช่วงปี 1978 ภายในเขมรแดงเนี่ยก็เกิดการแตกกันเองเป็น 2 ฝ่ายนะครับและฝ่ายที่แยกออกมาก็ไปเข้ากับศัตรูนั่นก็คือเวียดนามแล้วก็ได้กลับมาสู้กับพลพตจนในที่สุดฝ่ายเวียดนามก็ชนะนะครับและให้ฮุนเซนอดีตเขมรแดงที่แยกตัวออกมาตั้งรัฐบาลคอมมิวนิสต์และต่อมาเมื่อประเทศมีการเลือกตั้งก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับกัมพูชาเขาก็มีการเลือกตั้งกันบ่อยนะครับเพียงแค่ว่าใกล้เลือกตั้งทีไรเนี่ยพรรคฝ่ายค้านก็จะมีคดีติดตัวเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษแล้วก็จะมีการโดนยุบพรรคบ้างยิ่งมีความนิยมมากเนี่ยก็ยิ่งโดนมากนะครับนักการเมืองกัมพูชาฝ่ายค้านต้องลี้ภัยกันเสมอเลยนะครับเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มให้มีการเลือกตั้งเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับกลับมาที่พลพตอีกครั้งหนึ่งนะครับพอพลพตแพ้ฮุนเซนซึ่งมีแบ็คเป็นเวียดนามกลุ่มเขมรแดงเดิมก็เลยต้องลี้ภัยกระจัดกระจายมาอยู่ตามตะเข็บชายแดนโดยเฉพาะใกล้ชายแดนไทยโดยที่ตัวพลพตนั้นนะครับได้หนีมาอยู่ที่จังหวัดตราดในประเทศไทยนี่เองและไทยครับก็จัดกำลังไปอารักขาพลพตถึงในป่าเลยนะครับสุดท้ายพลพตก็อยู่แถวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาต่อไปอย่างสงบจนเสียชีวิตในปี 1998 โดยที่ไม่เคยได้รับโทษจากการที่สั่งฆ่าคนประเทศตัวเองไปเป็นล้านๆคนเลยนะครับถามว่าทำไมตอนนั้นไทยต้องลงทุนทำขนาดนั้นด้วยทำไมต้องมีการส่งทหารอารักขาพลพตด้วยนั่นก็เพราะว่าเราเป็นทีมอเมริกาครับดังนั้นเมื่ออเมริกาเข้ากับพวกจีนเพราะต้องการให้จีนรบกับโซเวียตแทนให้เราเนี่ยก็ต้องตามด้วยการช่วยจีนด้วยครับดังนั้นเมื่อจีนช่วยเขมรแดงเป็นทีมพลพตไทยเนี่ยก็ต้องช่วยเขมรแดงเป็นทีมพลพตสนับสนุนพลพตด้วยครับนอกจากนี้นะครับในจังหวะที่สหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากเวียดนามก็มีเพียงกัมพูชาเท่านั้นครับที่เป็นรัฐกันชนระหว่างไทยกับเวียด
ยดนามซึ่งในเวลาต่อมาที่เขมรแดงพ่ายแพ้ไปแล้วนะครับแต่ยังมีกองกำลังอยู่ส่วนหนึ่งนะครับจึงได้รับอนุญาตและสนับสนุนให้อพยพมาตั้งฐานอยู่ที่ชายแดนนะครับและเป็นการชนให้ไทยได้ต่อไปในกรณีที่กองกำลังฮุนเซนนะครับคิดจะบุกขยายอิทธิพลเข้ามาถึงในไทยสำหรับอเมริกาแล้วเนี่ยสิ่งนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ไทยต้องมีเขมรแดงไว้เป็นกันชนที่ตะเข็บชายแดนนะครับปล่อยให้รัฐบาลฮุนเซนสู้กับเขมรแดงที่เหลืออยู่ต่อไปโปรดฟังอีกครั้งนะครับรัฐบาลไทยในยุคหนึ่งได้สนับสนุนเขมรแดงนะครับเพื่อให้เขมรแดงเป็นกันชนไม่ให้เวียดนามมาบุกไทยนี่เป็นข้อเท็จจริงที่จำเป็นจะต้องแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนชาวกัมพูชากว่า3 ล้านคนนั้นแม้จะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าก็พูดไม่ได้อย่างเต็มปากนะครับว่าเป็นสงครามภายในเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการขึ้นมาเถลิงอำนาจของพลพศและเขมรแดงก็เป็นส่วนหนึ่งของสงครามตัวแทนและการเล่นการเมืองระหว่างประเทศไม่ได้เกิดขึ้นโดดๆไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยไร้คนสนับสนุนสำหรับในเรื่องของความยุติธรรมนั้นนะครับก็ได้มีการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาเพื่อพิจารณาโทษของเหล่าผู้ที่รับผิดชอบต่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งกระบวนการของศาลเนี่ยก็เป็นไปอย่างช้ามากๆเลยนะครับผ่านมา40 ปีแล้วนะครับก็มีเพียงแค่3 คนเท่านั้นครับที่ถูกพิพากษาคนแรกก็คือหัวหน้าคุกโตนเสลงนะครับถูกตัดสินให้จำคุก35 ปีไปเมื่อ7 ปีที่แล้วครับแล้วก็อายุมากจนติดคุกไม่ไหวแล้วนะครับอีก2 คนครับศาลก็เพิ่งพิพากษาเมื่อปีที่แล้วครับซึ่งก็คือนวลเจียเป็นเบอร์2ของเขมรแดงนะครับและรองผู้นำอีกคนก็คือเขียวสัมพันธ์นะครับโดยที่ทั้ง2 คนเนี่ยก็อายุจะ90เข้าไปแล้วนะครับและนวลเจียนะครับก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2019 ที่ผ่านมานี่เองครับจบแล้วครับคุณผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างครับคิดว่าความยุติธรรมได้เกิดขึ้นแล้วหรือยังก็น่าลองคิดดูเหมือนกันนะครับว่าปัจจัยอะไรครับที่ทำให้การตัดสินคดีและการสืบสวนเนี่ยถึงเป็นไปอย่างเชื่องช้าขนาดนี้แล้วประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างจีนสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ไทยเองเนี่ยควรจะมีส่วนรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าถ้าทั้ง3 ประเทศไปขึ้นศาลด้วยเนี่ยควรจะตัดสินว่าให้การสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยหรือเปล่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยเกิดขึ้นในหลายๆที่ทั่วโลกนะครับและเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คิดด้วยครับบางทีเนี่ยก็เกิดขึ้นอยู่แค่ข้างบ้านของเราเองนะครับโดยที่เราแทบจะไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ส่วนนี้เลยครับบางทีนะครับการเรียนรู้และค้นคว้าอีกเยอะๆเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เราเซนซิทีฟกับความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์มากกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าคุณชอบคลิปความรู้นี้อยากจะชวนให้คุณผู้ชมนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับพวกเรา Spoke Dark ทาง YouTube Membership นะครับง่ายๆครับเพียงแค่กดที่ปุ่มจอยหรือว่าปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ข้างปุ่ม subscribe ครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจสำหรับสนับสนุนรายเดือนได้เลยนะครับและคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ